นี้เราจะไปไหนกัน วันนี้เราจะไปไหนกัน วันนี้เราจะไปดูภูพัทยาอัจฉริไหนอะไรเห็นนี่พูดอะไรเลยอันนี้วิดีโอใช่ไหม ใช่วันนี้เราอยู่ที่งานอะไรคุยกับ พัทยา ได้ยินมาก็ไม่รู้ เฟสติวัล มันจะให้ งานพุงานพุ ที่พัทยา อันนี้ก็อยู่ริมหาด ถ่ายอะไรวิดีโอล่ะ วิดีโอจ้ะ ไงนะ นี่ก็วิดีโอจ้ะ ครับสวัสดีญาติโยมพี่น้องทั้งหลายนะ ตอนนี้เราอยู่ที่ไม่ได้เหรอ อ้าวก็เต็มที่เลยไม่ได้หวาอะไร โดนตบหัวเมื่อกี้เนี่ยใครน้อง บรรยากาศยามเย็นก็ชิวๆอันนี้ก็จะเป็นหน้าเวที มีเดินลมให้ลงเหมือนเลย
อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ